ทุกคนวันนี้พบกับรายการเรียนภาษาจีนกับการ์ตูนเคนะคะนี่ค่ะทุกคนต้าเจียหาวันนี้อยู่กับการ์ตูนนะคะวันนี้ค่ะการ์ตูนจะมาสอนเรื่องการออกเสียง e ค่ะตัว e หรือว่าเลขหนึ่งที่เราได้ยินกันเนี่ยบางครั้งเราก็สงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าทำไมมันถึงออกเสียง e ทำไมบางครั้งได้ยินเป็นเสียงหนึ่งแล้วมันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะคะวันนี้นะคะการ์ตูนก็จะมาสอนวิธีการออกเสียง e ตามหลักไวยากรณ์ซึ่งมีทั้งหมด4แบบด้วยกันเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปเริ่มแบบแรกกันเลยค่ะแบบแรกนะคะการออกเสียง e ด้วยเสียงหนึ่งออกเสียงว่า e พูดตามอีกครั้งนะคะ e สุดยอดค่ะการออกเสียง e เนี่ยจะใช้ในกรณีที่เป็นจำนวนนับทั่วๆไปเป็นตัวเลขเช่น e 2 3 10 e แปลว่า1นั่นเองนะคะอันนี้เป็นกรณีเบสิกที่เราอาจจะเคยได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยแบบว่านับเลข e 3ประมาณนี้นะคะต่อไปค่ะไปกันที่กรณีที่2เราจะออกเสียงว่า อีนะคะจากเสียงต่ำขึ้นไปเสียงสูงตามพยัญชนะมาเลยค่ะอีคล้ายๆสกปรกค่ะแต่ว่าในกรณีที่เราใช้เสียงอีเนี่ยก็ต่อเมื่อคำข้างหลังที่ตามมาค่ะเป็นเสียง4ยกตัวอย่างนะคะเช่น一个人一个人一半一半นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นกรณีที่ข้างหลังเนี่ยสังเกตดูว่าคำว่าเกอร์กับคำว่าป้านเนี่ยเป็นเสียง4ทั้งคู่เลยต่อไปค่ะไปต่อกันที่กรณีที่3กันเลยนะคะเราจะออกเสียงว่าอีเป็น yi แล้วก็เสียง4ค่ะซึ่งจะเป็นเสียงต่ำเสียงสูงนะคะกดลงต่ำอีถ้าเกิดจำไม่ได้เนี่ยให้จำว่า9อีนะคะแทนซึ่งเราจะใช้ตัวอีเนี่ยในกรณีที่ข้างหลังที่ตามมาเนี่ยเป็นเสียง1และ2และ3ค่ะเรียกง่ายๆคืออีกับอีเนี่ยจะเป็นตัวที่แบบว่าตรงข้ามกันนะคะเรามาดูตัวอย่างการใช้อีกันดีกว่าค่ะอีจินอีเหนียนอีโคซึ่งอีจินนะคะจินเนี่ยเป็นเสียง1อีจินแบบนี้นะคะเหนียนอีเหนียนอีแล้วก็เหนียนนะคะเป็นเสียง2คำที่3นะคะอีโคเป็นเสียง3นะคะเรียกว่าง่ายมากๆเลยแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันจะมีอีกกรณีหนึ่งซึ่งเป็นกรณีที่4นะคะเราจะออกอีเป็นชิงเชิงหรือว่าที่เรียกกันว่าเสียงเบานั่นเองค่ะใช้ในกรณีไหนกันนะคะก็คือกรณีที่เป็นคำซ้ำหรือว่าฉงเตี๋ยนั่นเองเช่นตัวอย่างนะคะค่าอีกขั้นคือเราจะไม่ออกเสียงเต็มว่าอีแต่เราจะเป็นค่าอีกขั้นคือเป็นตรงกลางที่โดนรวบให้ติดเหลือนิดเดียวเองนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นพาร์ทที่เวลาเขียนในพินอินเนี่ยก็จะเป็นจุดนะคะไม่มีวรรณยุกต์ใส่เลยซึ่งเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าล้ำมากๆแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยรู้กันนะคะเราจะใช้ขั้นอีกขั้นเป็นเสียง e เสียงเบาเนี่ยเพื่อทำให้รูปประโยคทั้งประโยคนะคะซอฟต์ลงมาค่ะเช่นขั้นอีกขั้นเนี่ยก็จะแปลว่าลองดูหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอน e นะคะก็หวังว่าทุกคนนะคะคงจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยจากวิดีโอนี้นะคะแล้วก็สำหรับใครหลายๆคนเนี่ยที่ถามว่าแล้วเวลาใช้จริงเนี่ยเราต้องมานั่งนึกหรอคะหรืออะไรงี้พี่คิดว่านะคะมันเป็นเกี่ยวกับความคุ้นชินของปากเรามากกว่าที่จะพูดไปแบบอีป้านอีเหนียนอย่างนี้นะคะแต่ว่าพาร์ทนี้เนี่ยจะมีประโยชน์มากในการทำข้อสอบแพท 7.4 หรือว่าแพทภาษาจีนนะคะเพราะว่าเรื่องแค่นี้เองง่ายๆเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราพลาดไปคงจะเสียดายน่าดูดังนั้นนะคะอยากให้ทุกคนหมั่นฝึกฝนและทบทวนนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะใจเจียน